สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนิกกี้ไมเวอร์วันนี้จะมาสอนเป่าเจ้าเมาส์โอแกนหรือว่าฮาร์โมนิก้านะฮะเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลง Flow Season ท่อนฮุกซึ่งเป็นเพลงง่ายๆเพลงติดหูแล้วก็สามารถฝึกเป่าจากเพลงนี้ได้ง่ายๆนะฮะโดยนิกกี้ไมเวอร์เนี่ยได้ทำโน้ตไว้ให้ข้างๆนะเราคิดว่าการเป่าเมาส์โอแกนเนี่ยถ้าใครอยากจะลองหัดเล่นน่ะแล้วว่าทำกันได้ทุกคนเลยขอให้เราสามารถแบบนึกเพลงนั้นน่ะในหัวเราได้แล้วก็ฮัมออกมาได้เช่นแทแดแดแทแดแดอะไรเงี้ยเข้าใจเสียงสูงเสียงต่ำเพียงแต่ว่าพอเป็นเมาส์แกนเนี่ยมันต้องเพิ่มเสียงดูดเข้าไปมีลมเป่าแล้วก็มีลมดูดแล้วก็ต้องเป็นเพลงที่ไม่ได้มีโน้ตตัวชาร์ปหรือตัวแฟตนะฮะซึ่งในเพลงนี้ก็ในท่อนฮุกของมันน่ะก็ไม่ได้มีโน้ตที่ซับซ้อนอะไรโดยทางนิกกี้เนี่ยก็ได้ทำโน้ตออกมาให้นะฮะซึ่งโน้ตที่เป็นตัวเลขเนี่ยถ้าอย่าง1 2ก็เป็นเสียงต่ํา5 6ก็เนี่ยก็เป็นเสียงสูงซึ่งโน้ตเล็กคี่คือโน้ตเสียงเป่าโน้ตเล็กคู่คือโน้ตเสียงดูดเช่น1 3 5ก็เป็นเสียงเป่า2 4 6ก็เป็นเสียงดูดนี่นะฮะก็อย่างเช่นในโน้ตนะฮะ1 3 3 3 2 1 5อะไรเงี้ยอ่ะเราลองเป่ากันดูนะฮะขอขยับไมค์หน่อยเช่น1 3 3 3 2 1 5ให้เอาเสียงต่ำเนี่ยไว้ซ้ายมือเอาเสียงสูงเนี่ยไว้ขวามือนะฮะซ้ายมือของเราเห็นไหม1 3 3 3 2 1 5ห้าสี่สามสามสามสองหนึ่งห้าอ่าอะไรประมาณเนี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะเป่ากันได้นะฮะลองเป่าเล่นๆกันดูโดยดูโน้ตง่ายๆเสียงเลขคี่คือเป่าเลขคู่คือดูนะฮะสำหรับเมาส์แกนของนิกกี้นั้นจะเป็นเขาเรียกว่าBlue Half Mouse Organ ไม่ใช่เป็น Blue Half Harmonica แล้วก็หรือว่าเรียกชื่อนึงว่า Diatonic นะฮะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคีย์ E นะฮะคีย์ E ซึ่งมันจะมีทั้งคีย์ C หรือคีย์ E ก็ได้ลองได้เลยแล้วแต่ความชอบของเรา